วัสดีค่ะวันนี้จะพามาเที่ยวชมสวนของที่บ้านนะคะนี่ค่ะเป็นสวนที่พ่อกับแม่ปลูกไว้นะคะมันเป็นเหมือนไร่นาสวนผสมอะค่ะมีทั้งปลูกข้าวปลูกผักผลไม้แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะคะอันนี้ต้นมะกอกนะคะมะกอกฝรั่งต้นใหญ่มากมีลูกด้วยนะคะเนี่ยมองไม่เห็นก็จะมีต้นขนุนมีพริกอะไรนะพริกเขียวหนุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเด็ดซะเลยเอาไว้กินสดๆได้นะคะเขียวๆแบบเนี้ยถ้าเป็นเม็ดสีแดงนี่แม่จะเก็บไปตากแดดนะคะทำพริกแห้งเป็นบรรยากาศทางเข้าสวนนะคะนี่มะเขือเอาไว้กินกับน้ำพริกได้นะคะเอาไว้แกงเขียวหวานก็ได้ค่ะมะเขือโอ้ยสดมากเลยค่ะดูสิคะคั่วกรอบมากเลยคั่วไม่เหนียวด้วยเด็ดง่ายจริงๆเมื่อคืนฝนเพิ่งตกด้วยเดินลำบากนิดนึงนะคะมะเขือนะคะคือปลูกเยอะมากอะที่สวนปลูกกับทุกอย่างเลยอันนี้น่าจะเป็นแมงลักนะคะแล้วก็อันนี้เป็นถั่วพูค่ะออกดอกแล้วค่ะเห็นไหมคะมะละกอดกมากมีมะละกอมีบวบนะคะมีขนุนแปลงข้าวโพดนะคะข้าวโพดนี่ค่ะมีทั้งกล้วยนะคะกล้วยมะขามเทศก็มีนะคะนี่ฝรั่งแดงนะคะดูสิคะออกดอกแล้วค่ะนี่ซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์นะคะเอามาให้แม่ปลูกไว้นี่ตามแม่เข้าไปดูข้างในนะคะอันนี้มะขามยักษ์นะคะมะขามยักษ์ข้างในนู้นเป็นต้นสาเกนะคะมะม่วงก็ปลูกนี่ฝรั่งค่ะฝรั่งกิมจูอันนี้เป็นบ่อนะคะบ่อน้ำที่เลี้ยงปลาด้วยแล้วก็เก็บน้ำไว้ใช้ด้วยนะคะนี่ข้าวเขียวมากเลยดูสิคะเขียวขจีเลยบรรยากาศดีโอ้ยมีมะม่วงนะคะมะม่วงออกช่อเดียวก็มะนาวก็ปลูกแบบไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะอันนี้โหระพาค่ะออกดอกเขาก็สวยดีเหมือนกันนั่นเนี่ยมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะดูไหมคะช่วงเดือนตุลาไม่น่าเชื่อว่าเขาจะออกลูกอย่างนี้เหมือนกันนะคะดกด้วยค่ะแก้วขมิ้นแต่ยังเล็กอยู่นะคะยังทานไม่ได้นะคะมีบอนด้วยค่ะบอนเอาไว้แกงอร่อยแกงบอนใส่กะทิด้วยคือปลูกเยอะมากอันนี้ต้นมังคุดนี่ติดลูกอยู่นะคะเนี่ยแบบลูกใหญ่มากอะ
งติดลูกเยอะมากเลยปีนี้นี่ก็เริ่มมีลูกออกมาแล้วนะคะเนี่ยไผ่ก็มีนะคะ อันนี้มะนาวไผ่นี่ก็ได้กินหน่อเขาเหมือนกันนะคะอ้อยคือมีที่อย่างเงี้ยก็ปลูกไว้มันก็ตัดขายได้เอาไว้กินได้ด้วยนะดูสิคะปลาเล็กปลาน้อยโอ้ยมะละกอดูสิคะสุกคาต้นเลยช่วงนี้มีทำนาด้วยก็แบบอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูเท่าไหร่นะคะขี้เหล็กก็มีนะคะต้นขี้เหล็กเห็นไหมคะนี่อันนี้หอมแบ่งนะคะอ๋องามดีจังกะเพราป่ากะเพราทั้งป่าเลยนะคะตรงเนี้ยมะลุมก็มีนะคะต้นมะลุมกระเจี๊ยบเขียวนะคะที่เอาไว้ทานสดได้นี่ก็เป็นแปลงปลูกผักที่แม่ปลูกคะน้าปลูกกวางตุ้งนะคะโอ้ยเห็นแล้วสบายตาดีจริงๆไอ้ที่คุมฟางอยู่น่าจะเป็นผักชีนะคะน่าจะกำลังปลูกผักชีโอ้ยเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะทำสวนแบบแม่บอกว่าทำไม่ไหวเราปลูกเองเนี่ยนี่อันนี้สาลีป่ะคะไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรดูสิคะปลูกไว้มันก็ได้กินนะเนาะที่มันมีแบบดินมันอุดมสมบูรณ์มันก็ปลูกแล้วมันก็ได้กินอันนี้กวางตุ้งได้กินด้วยได้ขายด้วยได้นี่มะละกอนะคะอันนี้เป็นมะละกอพันเตี้ยขายก็ไม่ได้ขายแพงนะคะในหมู่บ้านนี่เหมือน5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยค่ะเนาะพอมีกำลังซื้อนี่มะม่วงแก้วขมิ้นอีกต้นหนึ่งแม่ทำอะไรแม่บอกว่าเอาอะไรนะมาล่อแมลงวันทองมันจะได้เข้าไปข้างในไม่มาเจาะมะม่วงค่ะแก้วขมิ้นอย่างเงี้ยค่ะดกมากดูค่ะโอ้ยดูค่ะดกแบบดกเลี่ยดินเลยโอ้ยดูสิคะโอ้ยดกมากเห็นอย่างนี้ก็มีพวกขโมยมาขโมยนะคะเนี่ยดูสิแม่บอกว่าดกมากนี่ถั่วฝักยาวนะคะหัวค้างแม่ทำค้างไว้เยอะมากเลยกระเจี๊ยบแล้วไอ้ตรงกลางนี่เป็นแปลงผักบุ้งนะคะผักบุ้งแก้วปะไม่แน่ใจมันก็ใกล้ๆกับบ้านคนเขาถั่วฝักยาวเด็ดซะหน่อยชอบแบบขนาดเนี้ยค่ะมันอวบตันดีกินแล้วอร่อยมันกรอบแต่แม่บอกจะยังไม่เก็บจะเก็บพรุ่งนี้วันนี้เก็บไปแล้วนะคะเนี่ยเก็บไปบ้างแล้วนะคะเก็บไปขายเจี๊ยบแปงบุ้งไม่กล้าเดินเข้าไปลึกเพราะว่าไม่ได้ใส่บูทมานะคะสวมรองเท้าแต่เราก็เดินตามแม่เข้ามาเก็บถั่วฝักยาวไว้ไปกินกับขนมจีนน้ำยานะคะดูสิคะบรรยากาศดีมากกล้วยอย่างปลูกกล้วยน้ำว้าอย่างเงี้ยค่ะก็ออกเครือให้เราได้กินตลอดปีนะคะปลูกไว้อย่างเงี้ยนี่มะละกอฮอลแลนด์นะคะจะบอกว่าหวานมากฝรั่งค่ะพ่อเก็บเอาไว้ให้แล้วเก็บไปขายด้วยนะคะรู้ไหมพ่อขายราคาเท่าไหร่3 ลูก10 บาทค่ะฝรั่งผิวมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้แบบฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็พอทานได้มีมะเขือกระเจี๊ยบแล้วก็พริกนะคะมีบวบด้วยเก็บบวบมาให้ด้วย
พอแล้วค่ะมื้อนี้นี่ก็กินไปหลายวันแล้วค่ะเนี่ยมาสวนเองทีก็จะได้ผักอย่างนี้ค่ะกลับไปคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาเที่ยวชมสวนกันอีกทีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ